เจ้าสบายดีข้าพเจ้าซื้อมาละครสอนทวงศ์ปัจจุบันเป็นนักศึกษาณภายใต้ทุนฟูลไบต์อยู่ที่มหาวิทยาลัยลอยโลาที่ชิคาโกรัฐอิลลินอยส์สาขาที่ข้าพเจ้าเรียนก็คือสาขาบทบาทยิงซ้ายเนาะถือว่าเป็นวิชาหนึ่งที่มีความสำคัญหลายการเรียนอยู่นี่ก็เป็นอีกอย่างที่ท้าทายที่สุดเลยโดยเฉพาะแมนการนำใช้ภาษาแมนมีความยุ่งยากที่สุด แล้วก็เฮาบ่ค่อยจะมีหมู่เนาะเพราะว่าทุนนี้เป็นทุนที่อ่าให้นักศึกษาลาวน้อยที่สุดเนาะข้าพเจ้าก็จะโดดเดี่ยวบอกได้เลยว่าค่อนข้างโดดเดี่ยวแล้วก็ค่อนข้างเหงาเนาะในเวลาที่มาเรียนอยู่นี่โดยเฉพาะแม่นเดือนทำอิฐหรือว่าเดือนที่2ที่มาฮอดใหม่ๆเนาะแม่นเศร้าๆเศร้าสุดๆเนาะแต่ก็อยากให้กำลังใจทุกคนว่าบ่ให้เศร้าหรือว่าบ่ให้ท้อเด็ดขาดเพราะว่าเฮามานี่มาเพื่อหยังเนาะเราต้องจื้อไว้ว่าเรามานี่เพื่อมาเรียนและเป้าหมายการเรียนของเราก็คือเรียนให้ได้แล้วก็ให้ได้คะแนนดีๆแล้วก็เขาจะกลับไปยังประเทศลาวหรือว่ากลับบ้านเราเนาะเพื่อไปพัฒนาประเทศของเราเองแล้วก็ที่สำคัญก็คือห้ามเศร้าห้ามเหงาห้ามท้อแท้เด็ดขาดเนาะเพราะว่าเราจะเรียนหนังสือบ่ได้เลยแล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเมื่อเรามาฮอดทำอิฐเราบ่ค่อยเรื่องระบบการศึกษาอยู่ที่อเมริกาเพราะว่าเขาเจ้าจะให้นักศึกษาเรียนหรือว่าค้นคว้าด้วยตนเองหลายที่สุดอาจารย์จะบ่ค่อยอ่าบ่ได้ว่าบ่ค่อยจะลำไรเราเนาะแต่จะ expect หนึ่งอันก็คืออยากให้เรามีไอเดียหรือว่าแสดงความคิดความเห็นในเวลาที่เราเรียนตัวนี้ถือว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญที่สุดเนาะสำหรับนักศึกษาลาวที่มาเรียนอยู่อเมริกาเขาจะต้องกล้าแสดงออกเนาะโดยเฉพาะแม่นการประกอบความคิดความเห็นในเวลาที่อาจารย์ให้เลคเชอร์หรือว่าเซมินาบ่ให้อายเด้อ ห้ามอายเด็ดขาดเนาะเพราะว่าเขาจะบ่ได้คะแนนแล้วก็เขาจะบ่ outstanding เวลาที่เราเรียนอาจารย์จะบ่ฮู้เลยว่าเขามีความคิดเห็นหรือว่าเข้าใจบทเรียนจังใด และที่สำคัญก็คือให้มีหมู่เป็นอย่างที่สำคัญที่สุดเนาะในเวลาที่มาเรียนอยู่ต่างประเทศอ่าถ้าเป็นไปได้อยากให้มีหมู่ที่เป็นนักศึกษาที่นักศึกษาต่างประเทศที่มาเรียนอยู่อเมริกาคือกันเพราะว่าเขาเจ้าจะเข้าใจว่าเขาต้องเจออย่างแดเขามีความเศร้าความเหงามีปัญหาอหย่างเขาสามารถรวมนั้นก็จะได้เนาะและก็ถ้ามีหมู่ที่เป็น local student อยู่นี่ก็จะดีคือกันหมู่อเมริกาผู้ที่เป็น native เนาะ เพราะว่าเขาเจ้าจะสามารถช่วยเหลือเราได้ในการให้ข้อมูลทางด้านการเรียนหรือว่าโดยเฉพาะเป็นการนำใช้ภาษาเนาะตัวนี้ถือว่าสำคัญที่สุดเลยอ่าเคล็ดลับการเรียนก็คือในเวลาเรียนให้ well prepare เนาะให้เรียนอยู่บ้านก่อนหรือว่าเตรียมอยู่ห้องสมุดก่อนเข้าห้องเพราะว่าอาจารย์จะบ่มาอธิบายบทเรียนอยู่ในห้องเนาะอ่าคิดว่าจังไดดีเนาะก็คืออาจารย์จะ expect ให้เราเรียนหนังสือมาก่อนแล้วมาแชร์ความคิดเห็นอยู่ในห้องเรียนเพราะฉะนั้นต้องอ่านหนังสือก่อนเข้าเรียนเราจะเข้าเรียนโดยบ่ได้อ่านหนังสือเราจะเรียนบ่ได้เด็ดขาดและที่สำคัญชีวิตนักศึกษาของปริญญาโทอยู่อเมริกาก็คือเขาจะต้องได้อ่านหลายๆค้นคว้าหลายๆแล้วก็ถ้าบ่มีหยังถ้ามีหยังที่เราบ่เข้าใจให้ถามอาจารย์เนาะบ่ต้องอายแล้วก็บ่ต้องคิดว่าอุ๊ย เฮาโง่เฮาบ่ฉลาดบ่ให้คิดแนวนั้นเด็ดขาดเนาะเพราะว่าเฮามาเรียนเฮาบ่ฮู้เฮาจึงมาเนาะคันเฮาเก่งแล้วเฮาก็คือสิบ่มาบ่โอเคตัวนี้ก็จะเป็นภาคที่1เนาะสำหรับเคล็ดลับในการเรียนเคล็ดลับในการนำใช้ชีวิตหรือว่าความรู้สึกความคิดเห็นต่างๆเนาะและคิดว่าจะสร้างวิดีโอต่อไปเพื่อเป็นการให้กำลังใจนักศึกษาที่มาเรียนอยู่ต่างประเทศคือกันเนาะ และมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารวันที่23อยู่ที่ชิคาโกอยู่ที่มหาวิทยาลัยลอยโลาเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่นักศึกษาลาวที่เรียนอยู่ต่างประเทศและหวังว่าเขาจะได้พบกันอยู่ในคลิปหน้านะขอให้ทุกคนโชคดีบ๊ายบาย